สวัสดีค่ะกลับมาพบกับแนนในรายการ Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาค่ะวันนี้แนนมีเมนูไส้กรอกชีสระเบิดมาทำให้ดูกันค่ะถ้าหากใครอาจจะเคยคุ้นหูกับกุ้งระเบิดใช่ไหมแต่วันนี้เราลองเปลี่ยนจากกุ้งมาเป็นไส้กรอกดูเราอาจจะทำขายแบบตามร้านอาหารคาเฟ่หรือว่าจะตามตลาดนัดก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะเรามาดูเมนูไส้กรอกชีสระเบิดกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะเชดดาร์ชีสค่ะไส้กรอกเป็นไฟรายหั่นเต๋านมจืดแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลทรายผงปาปริก้าเกลือและพริกไทยค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำเมนูไส้กรอกชีสระเบิดนะคะอันนี้จะเป็นตัวแป้งที่แนนจะผสมไว้นะคะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะน้ำตาลทรายค่ะเกลือค่ะพริกไทยผงปาปริก้าค่ะอันนี้นะคะคนแล้วทีนี้เราก็ใส่ตัวนมลงไปค่ะค่อยๆดูก่อนนะว่าแบบมันได้หรือยังคนให้ไส้กรอกมันสามารถชุบได้ค่ะนี่ก็ยังถือว่าข้นอยู่จริงๆถ้าหากเราอยากจะลดต้นทุนหน่อยเราก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะแต่นั้นรู้สึกว่านมมันน่าจะอร่อยกว่านะคะแต่ก็แล้วแต่สะดวกค่ะถ้าหากเราไปขายแบบตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลดต้นทุนลงมาหน่อยก็ได้ใช้น้ำเปล่าได้นี่ประมาณนี้ได้แล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเมื่อกี้เราก็ผสมแป้งกับนมเสร็จแล้วใช่ไหมคะทีนี้มาดูตัวไส้กรอกกับชีสนะคะอันนี้น่าซื้อเป็นไส้กรอกตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นมินิค็อกเทลแล้วก็นำเชดดาร์ชีสนะคะมันไส้กรอกมันเล็กใช่ป่ะเราก็ดูใส่ไม่ต้องเยอะหรอกค่ะแค่พันสักประมาณเนี้ยแค่เนี้ยก็พอแบ่งน่าจะได้สัก6แล้วทีนี้เราก็นำตัวไส้กรอกนะคะมาพันด้วยชีสค่ะนี่นะคะแล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวตอนทอดเราก็จะชุบพร้อมไม้ไปเลยมันจะได้ง่ายๆดีแล้วก็ไม่หลุดด้วยโอเคเดี๋ยวแนนขอไปทำทั้งหมดก่อนนะคะเดี๋ยวเรากลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเราก็เตรียมของทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะอันนี้ตัวแป้งนะคะแนนเปลี่ยนใส่โบเล็กจะบอกว่าอย่าให้มันเหลวเกินไปนะคะถ้ามันเหลวเกินไปเนี่ยมันจะดิฟตัวเฟรนช์ฟรายไม่ได้เพราะว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันมีความหนักแต่ถ้าหากเราเปลี่ยนแบบเป็นขนมปังเนี่ยก็อย่างกุ้งระเบิดจะใช้ง่ายหน่อยทิ้งลงไปเลยป้ายมาโรยเพราะว่าถ้าดิฟลงไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยติดมันจะหลุดเพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นป้ายมันหนักพยายามติดมันเข้าไปหน่อยวางอย่างนี้แล้วก็ทอดเลยค่ะอีกชิ้นนึงนะพยายามอย่าให้มันคุมชีสให้หมดด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวชีสมันจะละลายกระเด็นไปทั่วกระทะมาก่อนก็ได้ชุบเลยก็รีบลงหน่อย
นี้เดี๋ยวแนนขอไปชุบทอดทั้งหมดก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูตอนที่มันสุกแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยสำหรับเมนูไส้กรอกชีสระเบิดก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้อาจจะเห็นเล็กๆหน่อยก็คือเหมือนตอนที่นันทำก็คือเราไม่ได้แบบประกบให้มันในเนี่ยให้ตัวเฟรนช์ฟรายมันติดอันนี้แนนลองมาอีกทีคือประกบเอามาแบบบีกดแน่นๆให้เฟรนช์ฟรายมันติดมันก็เลยจะออกมาสวยแบบนี้นะคะถ้าหากใครจะเอาไปขายนะคะก็อาจจะขายสักลูกละ10 บาทก็ได้ค่ะก็ดูต้นทุนของเราอีกทีว่าเท่าไหร่ว่าของที่เราใช้ดีมากน้อยแค่ไหนขายสักลูกละ10 บาทแต่ถ้าไปขายตามคาเฟ่ก็จานละ59-69ก็ได้ค่ะแล้วแต่สะดวกเลยนี่นะคะเดี๋ยวนายขอโรยตัวผงปาปริก้าเพิ่มหน่อยนี่นะคะรับจัดเสิร์ฟโอเคก็ทานคู่กับซอสมะเขือเทศหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะตามชอบเลยสำหรับเมนูนี้ถ้าหากใครอยากทำนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ค่ะที่ foodtravel.tv นะคะจะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยแล้วก็รายการของเรา Food Travel พารวยทำง่ายขายดีไม่มีเอาก็ยังมีเมนูอื่นๆให้ติดตามอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ